ฮัลโหลโยยีโอ๊ยหนูชื่อโซดาฮะหนูชื่อโซดานะฮะโชว์ตูดซะงั้นวันนี้เราจะมาพิสูจน์คำโบราณที่ว่าก้างติดคอครับก้างติดคอแล้วคนเวลาเขาบอกว่าให้เอากลืนข้าวที่เป็นก้อนๆนิดเพื่อกลืนฝืนใจกลืนลงไปเพื่อให้มันข้าวมันไปดันไอ้เหี้ยไม่ใช่ไอ้เหี้ยไม่ใช่ไอ้เหี้ยคำโบราณคือว่าถ้าก้างติดคอให้แมวขวด3 ทีไอ้จำบทผิดเอาใหม่อะไรว่าก้างติดคอคนโบราณเขาบอกให้เอาอุ้งเท้าแมวอุ้งเท้าแมวครับขูดที่คอ3 ครั้งแล้วมันจะหายมันเป็นเฮ้ยพวกหลังทองไอ้ยี่ยิงเลยดูดิไม่ต้องยิงเลยแล้วเอาผ่านไปจับภาพสิมดดูมันสิโอ้ยมองไม่เห็นฝากดูคนแล้วต้องโฟกัสอะไรผ่านแล้วจบแล้วเรื่องนั้นเอาต่ออะไรนะเดี๋ยวเราช่วงนี้พบกับล่าท้าผีครับมาอุ้ยมันกระโดดแล้วเราจะลองเลยต่อจากที่พูดไว้เมื่อกี้เลยว่าแมวจะผัดเผ็ดอร่อยอย่างไม่ใช่แมวจะขูดคอแล้วที่ข้างคาคอมันจะหายหรือเปล่า3 ครั้งตัวนี้ชื่อโซดาตัวนี้ชื่อชาเย็นคือโซดาอยู่นี่โซดาอยู่ข้างดูชาเย็นก่อนถ้าชาเย็นไม่หายต่อด้วยโซดาจัดการโซดาข้างนี้นะเขาเป็นตรงนี้นะเฮ้ยเหี้ยจริงๆผมมองสิโอ้โหไม่ได้โกหกจริงสาบานได้หายเปล่าเฮ้ยหายจริงเฮ้ยนี่ไม่ได้โกหกเลยนะหายจริงไม่รู้ไม่รู้ว่าไม่ได้เป็นแต่ทำที่เขาบอกไว้ว่าเฮ้ยหายจริงพี่หายจริงนี่ไม่ได้โกหกจริงเหี้ยขนลุกเลยปวดขี้เหรอเหี้ยขนลุกเลยเฮ้ยหายจริงจริงจริงพี่หายจริงพี่เราสาบานสนุกกันเรารู้กันแต่ว่าคนอื่นที่ดูก็ว่าไอ้2 คนที่แม่งต้มเฮ้ยสาบานจริงถ้าไม่เชื่อขอให้แมวแม่งอ้วนนะมันไม่อ้วนมันไม่อ้วนหรอกแล้วมันนี่ง่วงค่ะรอระหว่างรอทำภารกิจนี่เขาโดนค่ะอะไรเนี่ยระหว่างรอทำภารกิจตายห่าไปแล้ว1 ศพโอ้ยเฮ้ยพี่หายจริงว่ะจริงป่ะเนี่ยจริงสาบานเลยไม่ได้หลอกเลยเนี่ยไม่มีเลยแม้แต่นิดเดียวจริงๆตอนนั้นมันแทงอยู่ตรงนี้ตอนร้องเพลงอยู่มันแทงอยู่ตรงนี้ตอนแรกใต้ก่อนจะอัดแต่เราต้องอ้าปากให้เห็นก้างก่อนว่าอยู่ตรงนี้ต้องเอาiPhoneยัดเข้าไปในชิบหายแล้วจะได้รู้ว่าเราไม่มั่วอันนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการไม่ต้องใช้หรอกครับใครจะไปเชื่อมึงไอ้บ้าแต่ไม่แต่มันจริงๆนะแต่ไอ้มดนะคะมันบ่นทั้งชั่วโมงเลยเมื่อกี้ทำการแสดงมันบ่นทั้งชั่วโมงเลยว่าจุกกินข้าวมาเกี่ยวอะไรวะแล้วมันกินข้าวอะไรมันกินข้าวน้ำพริกที่มีปลาทูมาด้วยแล้วมันบอกว่าก้างติดคอแล้วมันก็บ่นแล้วก็ร้องเพลงเพราะว่าก้างมันติดคอโคตรทรมานก็เลยคุยกันแล้วก็เลยคนโบราณบอกมาว่าให้ปั้นข้าวไม่ใช่ปั้นข้าวด้วยทีนี้บอกว่ากินข้าวไปอีกครึ่งจานแล้วยังไม่หายเลยแล้วก็เลยว่างั้นใช้แมวดีกว่าใช้แมวเอาลูกแมวลงไปแล้วเอาย้อนดูสภาพแมวตอนนี้ครับแมวนี่ครับถ้าตัวแรกหายตัวที่2รออยู่ค่ะรอนานไปหน่อยไม่หลับจริงว่ะพี่หลับไปเลยหลับอยู่ใช่ไหมเมื่อกี้หนูชื่อชาเย็นค่ะก็อย่างนั้นซนก็โปรดใช้วิจารณญาณในการชมกับช่วงล่าท้าผีกับเรา2 คน